เย็นไปลงไปหาแขกครับ เขาไปมึงปิดตัวดีเลยมึงออกมามึงเก่งวันไหน เป็นยังไงตาเดียด รุดหน่อยที่ไหนจะทำมึงรุดตายไม่ได้ เจ้าที่ลงบ่อแขกว่าตาเดียดครับบ่อแขกจนนี่ จังหวะนี้ ที่ลงไปหาแขกได้เดี๋ยวนี้โอ้ยเจี๊ย จับงูจับ อ๋อจะไปหางูมันตานี่มัน แล้วลูกโป่งตาไก่ หลวงปู่บัวตาวะว้ายอันนี้ครับนี่มันเป็นสวนสัตว์แล้วต่อไปเนี่ยลูกยูงตาเดียดไอ้ล่างเขาไปโกงงูไอ้หน้าเดี๋ยวตาเดียดมาเร็วเอาไปอยู่อ่ะ โยนใส่เยี่ยมดี บักบ้าวนี่นั่นบักบ้าวนี่อันนี้ตาเดียดที่เขาไปหาบักบ้าวดีมันหนาน้ำจำศีล กับลิ้นพอ อันนี้เอาไปหางูแล้วเนี่ยว้าย งูเวงกับลิ้น งูหยังงูเมียยังงูหลามนี่งูเมียหยังมีไปใส่เลยมีโปรเจกต์อยู่อ่ะไปใส่อีกแบบนั้นเอาไก่ตากฝนไว้ ช่วยนี่คือมันไก่ละ เป็นไก่ใส่เยก นี่เนี่ย เบิ่งครับทายางกองจ่องเลยครับจกถุงคือเดี๋ยวว่าเอ้ยครับนี่ครับเพื่อนปูอยู่บ้านนะเพื่อนปูอยู่บ้านอันนี้รถไฟมูฮูนี่ครับร้านนี้ก็พามาเบิ่งอีกยังต่อไปนี่จะพร้อมกายักษ์มาแล้วนี่ครับร้านมันกับพร้อมกายักษ์ครับเดี๋ยวทุ่งหน้ามือปราบนะครับนี่ครบเลยเด้อนี่มาเบิ่งกันนี่ครับร้านที่ตายต่ำนะครับ มันไก่วะ เบิ่งไก่อีกว่า มันไก่ เบิ่งไก่มีคนไก่มันนะนี่นี่ไก่เจียครับไข่เด้อครับนี่นี่ยังไงไก่ยังกันวะนั่นนี่ไก่ยังใหญ่ ไก่พอ ไก่ตัวไก่ฝ่าเว้ยจะเป็นไดโนเสาร์วะโอ้ยยกสูงเป็นบันไดเลยครับบันไดนี้เนี่ยมันเงินที่บ้าซาลาเปากินฟรีครับซาลาเปาครับมีครบทุกรูปแบบครับอยู่หน้าจนนี้มีคนที่บ้าครับมาทุกมือที่บ้าส่วนมากครับนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดซับสไครต์ช่องนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับพี่สวัสดีเขาเนี่ยเร็วเอาจะคำเด็ด สวัสดีครับ ๆ